สวัสดีค่ะพบกับรายการพบหมอแรงงานรายการดีๆของกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นรายการที่นำเสนอกฎหมายแรงงานต่างๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะและสำหรับในสัปดาห์นี้นั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือเรียกว่ารปภ.นั่นเองค่ะและวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมามอบความรู้ในเรื่องนี้ให้เราฟังกันค่ะไปพบกันเลยค่ะค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับนิติกรชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคุ้มครองแรงงานนายมนตรีมณีรัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นของการจ้างลูกจ้างที่ทำหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับหรือที่เรียกว่ารปภ.ปัจจุบันนะครับการจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยก็มีแทบทุกแห่งนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสอบถามของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับว่าเมื่อทำงานแล้วในวันทำงานปกติกรณีที่ทำล่วงเวลาหรือในวันทำงานหรือทำล่วงเวลาในวันหยุดจะได้รับเงินตอบแทนอย่างไรจะได้รับค่าล่วงเวลาในวันหยุดอย่างไรนะครับอย่างอื่นก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบว่าการจ้างลูกจ้างที่ทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยสภาพบังคับตามกฎหมายสิทธิที่กฎหมายให้ความคุ้มครองก็เหมือนลูกจ้างทั่วไปนะครับท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับการประกันตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต่อการทำงานไม่น้อยกว่าวันละ8ชั่วโมงมีสิทธิ์ในการหยุดพักผ่อนประจำปีมีสิทธิ์ในการลาคลอดนะครับหรือลาไปรับราชการทหารกรณีถูกเลิกจ้างก็ได้รับการคุ้มครองในเรื่องของค่าเชยค่าบอกกล่าวล่วงหน้าแต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่มีการสอบถามขึ้นมาบ่อยๆว่าพนักงานที่ทำงานหน้าที่ดูแลสถานที่หรือทรัพย์สินหรือที่เรียกว่าลักษณะของรปภ.นั้นเนี่ยจะมีเมื่อมีการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติหรือทำล่วงเวลาในวันหยุดจะได้รับการคุ้มครองกฎหมายเหมือนกับลูกจ้างประเภทอื่นหรือแตกต่างกับลูกจ้างประเภทอื่นอย่างไรนะครับอย่างอันหนึ่งนะครับขอเรียนให้ท่านทราบในเบื้องต้นว่าหากเป็นพนักงานทั่วไปนะครับทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติก็จะได้รับค่าล่วงเวลานะครับ 1.5 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงหรือถ้าทำงานในวันหยุดก็จะได้รับค่าล่วงเวลา3เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงนะครับในวันหยุดทีนี้กรณีพนักงานรักษาความปลอดภัยจะมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นพิเศษว่าลูกจ้างที่ทำงานเฝ้าหรือดูแลสถานที่ทรัพย์สินนะครับซึ่งอันเป็นหน้าที่การทำงานปกติของลูกจ้างนั้นเนี่ยลูกจ้างจะไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาและไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาในวันหยุดนะครับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 65 ประกอบกฎกระทรวงกำหนดงานที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาและค่าล่วงเวลาในวันหยุดแต่อย่างไรก็ตามนะครับตามกฎกระทรวงดังกล่าวหากลูกจ้างเนี่ยทำงานเฝ้าหรือดูแลสถานที่ทรัพย์สินอันเป็นหน้าที่ทำงานปกติก็จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายก็คือจะได้รับค่าตอบแทนเท่ากับได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเท่ากับอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำทีนี้ประเด็นปัญหามีต่อมาคำว่าในวันทำงานเนี่ยคืออะไรในวันทำงานในที่นี้ไม่ใช่หมายความถึงวันทำงานในวันทำงานที่นายจ้างให้ลูกจ้างมาทำงานในวันปกตินะครับตามความหมายนิยามในมาตรา 5แต่ในวันทำงานในที่นี้คือวันทำงานที่นายจ้างมอบให้ลูกจ้างทำงานเพราะฉะนั้นนะครับลูกจ้างรปภ.ที่มาทำงานล่วงเวลาหลังจากทำงาน8ชั่วโมงแล้วทำไปอีก4ชั่วโมงในวันทำงานปกติกฎหมายก็จะคุ้มครองให้ได้รับค่าตอบแทนการทำงานเป็นเงินเท่ากับอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานปกติทำ4ชั่วโมงนะครับทำ8แล้วมาทำอีก4นะครับไอ้4ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ค่าล่วงเวลานะครับกฎหมายใช้คำว่าค่าตอบแทนการทำงานนะครับคิดยังไงครับก็คิดจาก
อัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในเวลาทำงานปกติอย่างเช่นทำงานวันละ8ชั่วโมงได้400บาทตกชั่วโมงละ50บาททำ OT อีก4ชั่วโมงก็จะได้ทั้งหมด200บาทกลับกันนะครับถ้านายจ้างให้ท่านมาทำงานในวันหยุดไม่ว่าจะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณียกตัวอย่างเช่นทำงานในวันหยุดประจำสัปดาห์วันอาทิตย์เนี่ย8ชั่วโมงแรกท่านก็จะได้ค่าทำงานในวันหยุดนะครับก็ได้2เท่าต่อชั่วโมง2เท่านะครับเพิ่มขึ้นมาอีก4ชั่วโมงหลังก็ได้เป็นค่าตอบแทนในการทำงานนะครับอีก2เท่าต่อชั่วโมงก็รวมเป็นถ้าวันละชั่วโมงละ50บาทในเวลาทำงานปกติวันการมาทำล่วงเวลาในวันหยุดก็จะได้รับอีก400บาทนะครับคือชั่วโมงละ50บาทถ้าจะได้เพิ่มอีกเท่าหนึ่งก็ตกเป็นชั่วโมงละ100ทำ4ชั่วโมงก็ได้400ครับนี่คือสิทธิที่กฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดให้ลูกจ้างซึ่งทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับได้รับการคุ้มครองอาจจะแตกต่างจากลูกจ้างทั่วไปบ้างนะครับเพราะลักษณะงานไม่เหมือนกันครับค่ะและนี่ก็คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือที่เราเรียกว่ารปภ.นั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์ถัดไปอย่าลืมติดตามชมว่าท่านผู้เชี่ยวชาญจะมาให้ความรู้ในเรื่องอะไรกันอีกนะคะหากท่านผู้ชมต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน1506กด3ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณอรรัตน์มิ่งกิ่นและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน